ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่านอันนี้ก็ช่วงเช้าเราได้มาพบปะกันนะช่วงเช้าทางสกอตแลนด์ช่วงเย็นและช่วงค่ำนะ4 ทุ่มทางสหรัฐนะอ่าหายไปนานแต่ก็นึกถึงอยู่เสมอนะว่าอยากจะมาร่วมปฏิบัติธรรมกับทุกท่าน และในขณะเดียวกันก็มีความรู้สึกว่าพักสักนิดหนึ่งพักสักนิดหนึ่งแต่ละวันมันผ่านไปไม่รู้ตัวนะผ่านไปไวมากก็กลายเป็นว่าเกือบจะ2 เดือนแล้วนะ2 เดือนแล้วที่ห่างเหินจากญาติโยมที่ในห้องวิปัสสนานี้และอีกอย่างหนึ่งก็ การที่เราคิดว่าจะเดี๋ยวมานั่งเดี๋ยวก็มานั่งเดี๋ยวก็จะมาทั้งทำอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนั้นน่ะแสดงให้เห็นว่ามันไม่รอใครมันก็ไปเรื่อยของมันดังนั้นความรู้สึกที่ว่าเดี๋ยวนั่นน่ะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เราไม่มีโอกาสได้มาปฏิบัติธรรมเพราะการปฏิบัติธรรมเนี่ยเราก็ต้องทำอยู่เรื่อยๆนะ ยิ่งทำก็ยิ่งเรารู้ยิ่งทำก็ยิ่งเป็นยิ่งทำก็ยิ่งเข้าใจนะครับมากขึ้นเท่านั้นวันก่อนมีห้องที่เรียนกรรมฐานอยู่อีกห้องหนึ่งได้นิมนต์พระโพธิธรรมะเป็นพระฝรั่งที่ปฏิบัติธรรมสายเดิมทีก็สายลมสายของเซนมาก่อนแล้วก็มาสายหลวงพ่อชา เสร็จแล้วก็มาเปลี่ยนสายมหาศรีสยดอก็คือพองยุคแล้วก็ไปเก็บตัวปฏิบัติธรรมอยู่ที่ประเทศศรีลังกาเป็นเวลา8-9 ปีก็อยู่ในกุฏิแล้วก็ออกมาก็ช่วงเวลาที่ฉันเพลเท่านั้นหลังจากนั้นก็ปฏิบัติอยู่เรื่อยๆทีนี้ก็ได้มีโอกาสได้รู้จักกับท่านก็เลยได้นิมนต์มาสอนกรรมฐาน ในนั้นก็มีคนเข้ามาเรียนกรรมฐานสำหรับ8 อาทิตย์เนี่ยก็มีด้วยกัน17-18 คนนะคนที่สมัครมานะมี22 คนแต่คนที่เข้ามาฟังปฏิบัติธรรมเนี่ยก็คือประมาณนั้นแต่ละครั้งทีนี้มีคำถามหนึ่งเขาส่งมาคำถามนั้นน่ะก็คือว่าทำอย่างไรให้การทำสมาธิของตนนั้นพัฒนามาได้อย่างดียิ่งนะในขณะเดียวกันคนที่เขียนคำถามนี้ขึ้นมาเนี่ยอธิบายถึงสรรพคุณว่าเขาได้มารู้จักพระพุทธศาสนามาพอสมควรแล้วก็ศึกษาธรรมหนังสือต่างๆแล้วก็ไปศึกษากับครูบาอาจารย์มาพอสมควรแล้วแต่ทำไมไม่พัฒนาสักทีอันนี้ก็เลยเป็นเหตุทำให้มีความแสดงคิดเห็นกันทีนี้อาจารย์ที่มาสอนท่านก็สอนก็คือว่ามาแนะนำก็คือสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือว่าความรู้ที่เรามีทั้งหมดเราต้องวางก่อนความคิดที่เรามีทั้งหมดต้องวางก่อนต้องฝึกปฏิบัติอย่างแท้อ่าไม่สำคัญว่ามาถึงไปถึงแค่ไหนจะไปถึงขนาดไหนสำคัญตรงที่ให้รู้ว่าเรากำลังทำอะไรให้รู้ว่าช่วงเวลาที่เรา
ทำสมาธิอยู่นั้นน่ะเกิดรู้สึกอย่างไรวิธีการนี้สิ่งแรกที่เราทำก็คือว่าหาอารมณ์กรรมฐานเพื่อให้ใจของเรามีที่ตั้งจะเป็นอารมณ์กรรมฐานอะไรนั้นไม่สำคัญสำคัญอยู่ที่เราตั้งใจจะยกอารมณ์นั้นขึ้นมาเพื่อที่จะกำหนดรู้หรือไม่เมื่อเรากำหนดขึ้นมาแล้วเราก็ต้องตั้งใจกำหนดรู้นั้นเรียกว่าเจตนาที่พร้อมในการที่จะกำหนดรู้อารมณ์นั้นนั่นเองเมื่อมีเจตนาที่จะกำหนดรู้อารมณ์นั้นการกำหนดรู้ที่ว่าสติมันก็จะมาตรงนั้นแทนที่จะกระจัดกระจายไปรู้ทั่วอย่างไม่รู้ว่าคืออะไรอ่า และในขณะเดียวกันก็คือใจมันก็จะเพลิดเพลินไปกับอารมณ์อื่นๆอยู่เรื่อยๆและเราก็คิดว่าเรารู้นะแต่ที่จริงแล้วใจมันก็ไหลไปกับอารมณ์อื่นๆอยู่เรื่อยนั่นก็จะไม่ทำให้อ่าเกิดความสมาธิเกิดความตั้งมั่นแล้วก็ไม่มีเมื่อไม่มีความตั้งมั่นปัญญามันก็จะไม่เกิดนั่นเอง ดังนั้นท่านก็เลยแนะนำก็คือว่าให้มากำหนดรู้อารมณ์กรรมฐานด้วยความตั้งใจเมื่อมีความตั้งใจในการที่จะกำหนดรู้นั้นน่ะสมาธิมันก็จะเกิดสมาธิตัวนี้เมื่อเกิดแล้วก็เราเนี่ยอย่าไปยึดติดกับความสงบนั้นนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนกรรมฐานเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราอาจจะมีความรู้เยอะแต่ความรู้นั้นน่ะบางทีอาจจะไม่ให้เกิดปัญญาที่เรียกว่าภาวนามยปัญญาได้ภาวนามยปัญญานั้นสำคัญนะสำคัญมากบางทีรู้แค่ลมหายใจเพียงลมหายใจเดียวก็สามารถรู้สติปัฏฐานสี่ทั้งหมดได้ แต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้ฝึกมาแล้วก็ไม่ได้อ่าปฏิบัติเพียงแค่เราอ่านมาหรือว่าเรามีปัญญาที่สุตตมยปัญญาจินตมยปัญญามากเราอาจจะท่องได้สติปัฏฐาน4ทั้งหมดโดยที่ไม่ต้องดูหนังสือก็ได้แต่ถามว่าเรารู้ไหมเราเข้าใจไหมเราเห็นไหมเนี่ยนั่นคือสำคัญกว่านั้นเวลาที่เราปฏิบัติธรรมเนี่ย ถ้าหากว่าเรากำหนดรู้ฐานที่1ก็ได้เรียกว่าอารมณ์กรรมฐานที่เรายกขึ้นมานั้นน่ะและเราตั้งใจที่จะกำหนดรู้อารมณ์กรรมฐานนั้นน่ะสติปัฏฐานทั้ง4เนี่ยมันปรากฏขึ้นได้ที่ว่าสติปัฏฐาน4ทั้ง4นั้นปรากฏขึ้นได้นั้นคืออย่างไร1ก็คือกายานุปัสสนา2ก็คือเวทนานุปัสสนา3ก็คือจิตตานุปัสสนา4คือธรรมานุปัสสนาหรือกายเวทนาจิตธรรมง่ายๆ ทั้ง4อย่างนี้อยู่ที่เดียวร่วมกันที่เดียวเลยนะแต่ที่อธิบายเอาไว้ยืดยาวนั้นน่ะก็คือเพียงแค่เราเรียกว่า Road Map หรือว่าเป็นป้ายบอกทางเท่านั้นและมันเป็นบัญญัติศัพท์เอาไว้เพื่อให้รู้ว่าเวลาที่เราทำเนี่ยสิ่งที่เราทำอยู่นั้นน่ะอันนี้เรียกว่ากายอันนี้เรียกว่าเวทนาอันนี้เรียกว่าจิตอันนี้เรียกว่าธรรมเท่านั้น ถ้าหากว่าเราเข้าใจเช่นนี้การทำสมาธิมันก็ง่ายทุกอารมณ์ที่เรากำหนดเราก็จะสามารถเห็นสติปัฏฐาน4ได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวดังนั้นเช่นสมมุติว่าเรายกอารมณ์กรรมฐานใดกรรมฐานหนึ่งขึ้นมานะเช่นสมมุติว่าลมหายใจเข้าออกหรือว่าหน้าท้องที่พองยุบแล้วแต่นะโดยเฉพาะอารมณ์ที่เป็นไปในทางที่ปรมัตถ์จะดีกว่านะ แต่ถ้าเป็นอารมณ์ที่ไปสมถะนี้ก็จะยากต่อในการที่จะเห็นสติปัฏฐาน4ส่วนอารมณ์ที่เป็นไปในทางปรมัตถ์
เช่นลมหายใจเข้าออกเนี่ยลมหายใจเข้าออกเนี่ยยกขึ้นมาเป็นอารมณ์กรรมฐานเนี่ยดูลมหายใจเข้าดูลมหายใจออกถ้าเราตั้งใจกำหนดรู้มีเจตนาที่จะกำหนดรู้พร้อมถ่องแท้ตามที่ความเป็นจริงเนี่ยกายก็มีตรงนั้นเวทนาก็มีตรงนั้นจิตก็มีตรงนั้นแน่นอนธรรมเนี่ยมีมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยทีเดียวกายมีอยู่ตรงไหนกายก็คือลมนี่แหละลมที่มันเข้าออกเนี่ยอันนี้ก็คือกายหนึ่งอืมกายหนึ่งในกายทั้งหลายเนี่ยในที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสเอาไว้ในสติปัฏฐานสี่เช่นกันกายเยกายานุปัสสีวิหรตินะครับ ลมหายใจที่เรากำหนดรู้นั้นน่ะก็คือกายหนึ่งในกายทั้งหลายแต่ในการที่เราจะกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกได้นั้นน่ะมันก็ต้องมีความรู้สึกจะเป็นรู้สึกอย่างไรมันก็คือเวทนานั่นเองนั่นก็คือเวทนาในเวทนาทั้งหลายเนี่ยเพราะเวทนามีมากแต่เวทนาที่เรากำหนดรู้นั้นน่ะมันเป็นเวทนาที่เกิดขึ้นณปัจจุบันขณะ หนึ่งในเวทนาทั้งหลายเวทนาก็เกิดตรงนั้นทีนี้เมื่อกายมีเวทนามีความรู้สึกเกิดขึ้นแล้วเนี่ยใจมันก็ต้องอยู่ตรงนั้นด้วยใจมันต้องมีเจตนาที่จะกำหนดรู้นะเนี่ยจิตตานุปัสสนาก็เข้ามาแล้วจิตมันก็เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วถ้าหากว่าจิตไม่เข้าไปรู้นะเราก็จะไม่เห็นลมเราก็จะไม่มีความรู้สึกเลย จิตต้องอยู่ตรงนั้นด้วยเจตนาที่จะรับรู้ต้องมีแต่ตรงนี้แหละทั้ง3อย่างที่มันมาประจวบกันอันนี้ก็ดูง่ายๆก็คือธรรมนั่นเองอืมซึ่งก็แปลว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงอาศัยซึ่งกันและกันเกิดเนี่ยใช่ไหมมันคือจุดเริ่มต้นสติปัฏฐาน4เลยทีเดียวถ้าเรากำหนดเป็นกำหนดรู้กำหนดทันได้ โดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปท่องสติปัฏฐาน4เลยนะถ้าหากว่าเราท่องได้ถ้าหากว่าเรารู้โครงสร้างของสติปัฏฐาน4เนี่ยมันก็จะช่วยให้เรากำหนดได้ว่าโอ้ที่กำลังรู้เนี่ยคือเรียกว่าอย่างนี้ที่กำลังเห็นเนี่ยคือเรียกว่าอย่างนี้เท่านั้นเองถ้าไม่มีเลยเนี่ยมันก็จะทำให้เราหลงทำให้เรารู้ว่าสับสนได้เหมือนกัน เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นไม่รู้เราจะเรียกอะไรเนี่ยซึ่งก็มีมากพอสมควรนะเวลาเราปฏิบัติธรรมไปเนี่ยสภาวะต่างๆจะเกิดขึ้นสภาวะเหล่านี้บางทีถ้าหากว่าเราไม่มีปริยัติเนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรซึ่งก็เป็นเหตุบางทีก็หลงได้เหมือนกันหลงไปในทางที่ผิดได้เหมือนกันเมื่อหลงไปแล้วเนี่ยมาฟื้นก็ยากนะออกยากเหมือนกัน เพราะสัญญาที่มันฝังลึกไปแล้วเนี่ยบางทีเรายึดติดในสัญญานั้นกลายเป็นว่าสัญญานั้นคือความจริงประสบการณ์ที่เราเจอนั้นกลายเป็นความจริงไปซึ่งก็บางทีอาจจะเป็นสัญญาวิปลาสได้คือความเห็นผิดในสัญญาที่ตนเองได้ประสบเพราะเราไม่รู้ว่าเรียกอะไรเราก็เลยกลายเป็นว่าสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราเจอในสภาวะนั้นกลายเป็นของพิเศษไปดังนั้นการที่เรามีสภาวะที่เป็นอย่างนี้แล้วก็มี road map ที่จะเรียกว่าสภาวะเหล่านั้นเรียกว่าอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ยกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะกลับมาอยู่กับธรรมะได้ดีนะเราก็จะได้ไม่หลงเราก็จะได้อ่าต่อเนื่องกันปฏิบัติต่อเนื่องกันจนให้เกิดปัญญาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราปฏิบัติธรรมอยู่เนืองๆเราก็ต้องมีวิริยะความเพียร
อสมควรแต่ความเพียรนนั้นเราก็ต้องเข้าใจว่ามีความคิดหรือเจตนาที่จะกำหนดรู้สภาวะต่างๆที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันขณะในขณะเดียวกันเราก็มีอารมณ์กรรมฐานที่คอยหนุนให้เราหรือว่าคอยให้เราผิง ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยเกิดความสงบสตินะสติก็จะกลับมาแล้วก็ปัญญามันก็จะตามมาได้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยากจะมาเล่าให้ฟังว่านี่คืออ่าการทำสมาธิเนี่ยเราต้องทำอยู่เนืองๆทำต่อเนื่องเมื่อทำไปแล้วเนี่ยยิ่งทำไปก็ยิ่งเข้าใจมากขึ้นจะยิ่งรู้มากขึ้นนะเมื่อเรารู้มากขึ้นเนี่ยคำว่ารู้ตรงนี้คือไม่ได้เอาสุตตมยปัญญาแต่เป็นภาวนามยปัญญารู้มากเท่าไรนั้นไม่สำคัญสำคัญตรงที่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอยู่ในปัจจุบันเหมือนเรื่องของพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ดีเรื่องของพระมหากัสสปะก็ดีเนี่ย สมมุติว่าพระพุทธเจ้าก็ดีพระมหากัสสปะก็ดีเนี่ยช่วงเวลาที่มีการแสดงธรรมหรือปฏิสันถานญาติโยมท่านเหล่านั้นก็จะปฏิสันถานอย่างด้วยเมตตากรุณาต่อผู้ที่มาเข้าเฝ้าและเข้ามาหาแล้วก็ปฏิสันถานก็คือสนทนาธรรมะไปข้อคิดเรื่องการปฏิบัติเรื่องการทำบุญทำทานใดก็ตามก็ คุยกันไปคุยกันเสร็จเรียบร้อยเมื่อจบการบรรยายหรือจบการสนทนาแล้วเนี่ยท่านก็จะกลับมารู้ตัวทั่วพร้อมนะสภาวะที่กำลังเกิดขึ้นนั้นเป็นอย่างไรสภาวะที่กำลังเป็นอยู่นั้นเป็นอย่างไรก็คือประคองจิตของตนได้ก็คือเข้าสู่สมาธินั่นเองก็คือเข้าสู่สติปัฏฐาน4นั่นเองโดยอาศัยลมหายใจเข้าออกนั่นเอง เพราะฉะนั้นการดูลมหายใจเนี่ยพระพุทธเจ้าก็เรียกว่าวิหารธรรมของพระองค์นั่นเองดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีอารมณ์ที่เรายกขึ้นมาเป็นฐานที่ตั้งเอาไว้เพื่อที่จะเราจะได้ทำงานเพื่อที่ใจจะมีที่ตั้งมีที่พักมีที่กลับมาเหมือนกับบ้านกลับมานะก็คือไปทำงานโน่นทำงานนี่แล้วก็กลับมาที่พัก แน่นอนนะถ้าหากว่าเราไม่ได้ฝึกอยู่เนื่องๆเนี่ยที่พักมันก็จะไม่ค่อยจะแจ่มชัดเจตนาที่จะกลับมาเนี่ยบางทีใจมันก็จะไม่ค่อยอยากจะมาใจมันก็จะเพลิดเพลินอยู่กับเรื่องอื่นๆเสียมากเหมือนกับว่าบ้านเช่าที่เราไม่ได้มีความรับผิดชอบและเราก็ไม่ได้ใส่ใจเนี่ยไม่ได้ดูแลไม่ได้เทกแคร์อย่างนั้น ก็มีเรื่องหนึ่งเรื่องพูดถึงเรื่องนี้ก็มีเด็กวัดคนหนึ่งอาศัยอยู่ในวัดแห่งหนึ่งก็20กว่าปีก็ยกกุฏิไว้ให้เขาอยู่มาช่วยงานวัดตลอด20ปีที่ผ่านมาเนี่ยเด็กวัดคนนี้เนี่ยไม่ได้ดูแลกุฏิของตนเลยเมื่อเจ้าอาวาสเปลี่ยนนะเมื่อเจ้าอาวาสเปลี่ยนก็เจ้าอาวาสก็อยากจะรู้ว่ากุฏินั้นเป็นอย่างไร แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองก็เลยให้ลูกศิษย์คนนั้นเนี่ยออกไปก็คือออกไปใช้ชีวิตใหม่แล้วก็จ่ายตังค์ไปอ่าให้ใช้ชีวิตใหม่ด้วยก็เข้าไปดูแล้วกุฏินั้นน่ะชำรุดข้างในเนี่ยชำรุดมากเหมือนกับว่าชำรุดจนต้องเสียเงินเยอะเลยทีเดียวในการที่จะอ่าบำรุงนะในการที่จะบูรณะนะ ตลอด20ปีที่ผ่านมาเขาไม่ได้ใส่ใจเลยเขามีสนใจเรื่องเดียวก็คือเข้าไปนอนเท่านั้นเขาไม่ใส่ใจที่จะดูแลกุฏิใจของเขาเขาไม่ได้อยู่นะเป็นอย่างนี้นะใจของเราก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกันถ้าหากว่าเราไม่ใส่ใจเนี่ยมีแต่ขยะเต็มไปหมดอาบ้านก็ไม่มีความรู้สึกว่าเป็นของตนนะ
ดังนั้นการเจริญกรรมฐานเนี่ยก็คือเป็นเรื่องที่เราต้องทำอยู่บ่อยๆมีเจตนาที่จะยกอารมณ์กรรมฐานเอาไว้เป็นหลักเอาไว้ก่อนแต่เราไม่ได้ถือว่านั่นคือที่สุดนะอันนั้นคือเป็นเพียงแค่วิธีการของเราที่เมื่อเราทำแล้วใจของเราสงบและเกิดปัญญาเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นการฝึกสมาธิเนี่ยเราก็ต้องฝึกอยู่เรื่อยๆทำอยู่เรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ ทำเล็กทำน้อยเราก็ทำนะแต่มันอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ได้หมายความว่าเราก็ต้องมานั่งสมาธิก็อย่างจริงจังนะอันนั้นคือเป็นเพียงแค่ชาร์จแบตเตอรี่เท่านั้นสิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องประคองใจไว้จะไปอยู่ที่ไหนจะเดินอยู่ที่ไหนจะนั่งอยู่ที่ไหนจะคุยกับใครอยู่ที่ไหนเนี่ยทันใดที่เราจบ ทันใดที่เรามีสติเราก็กลับมารู้สึกตัวทั่วพร้อมเดินก็รู้ว่าเดินอยู่คิดก็รู้ว่าคิดอยู่เนี่ยโดยเฉพาะความคิดเนี่ยเราก็ต้องประคองอยู่เรื่อยๆเข้าไปกำหนดอยู่เรื่อยๆกำหนดทันแล้วกำหนดรู้แล้วมันก็จะดับไปของมันเองแล้วจะไปที่ไหนล่ะก็เอาน้อมเอาใจเนี่ยน้อมมาอยู่กับอารมณ์กรรมฐานของเราอีกครั้งหนึ่งอย่างนี้ ใจเราจะไม่เผลอนะใจเราจะมีความรู้สึกตัวรู้สึกกายอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะอารมณ์กรรมฐานเนี่ยนั่นคือเป็นเหตุที่อาตมาชอบเรื่องลมหายใจที่จมูกก็ดีหรือลมหายใจที่หน้าท้องที่พองยุบก็ดีเนี่ยโดยเฉพาะพองยุบเนี่ยมันสะดวกเราสามารถรู้สึกได้ทันทีเพราะมันมีการเคลื่อนย้ายมีการมีอารมณ์ต่างๆมันสัมผัสอยู่เรื่อยๆ บางทีลมหายใจเราต้องตั้งใจดูบางทีเราต้องจงใจที่จะดูถึงจะดูได้แต่หน้าท้องที่พองยุบเนี่ยมันดูได้ง่ายกว่าและรู้สึกได้ง่ายสะดวกนะก็คืออาตมาก็จะพยายามอยู่อย่างนี้นะแต่เวลาอยู่ตรงไหนก็ถ้ามีความคิดก็ดูความคิดแล้วก็ถ้าความคิดนั่นเปลี่ยนไปหรือหายไปหรือว่าดับไปนั่นก็มาที่หน้าท้องที่พองยุบเลย โดยที่อัตโนมัตินะมันกลับมาอย่างนี้มันจะทำให้เราเนี่ยเขาเรียกว่า grounded ก็คืออยู่กับอยู่กับปัจจุบันนะครับได้อย่างแท้เลยทีเดียวมันจะทำให้มีความรู้สึกว่าเราเย็นเราสบายอือฮึอย่างนี้เรื่องราวมันเกิดขึ้นเยอะแยะนะโดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยเรามีการก่อสร้างอยู่เนี่ย การก่อสร้างเนี่ยใช่ว่าจะเราไม่ต้องไปยุ่งนะทั้งๆที่เราพยายามจะไม่ยุ่งแล้วนะเราคิดว่าแผนมาดีหมดแล้วนะแต่ก็งานที่มันเข้ามาเนี่ยเวลาปฏิบัติการจริงๆเนี่ยมีผิดพลาดเยอะช่างเนี่ยเริ่มต้นเลยตั้งแต่เริ่มต้นนะช่างเนี่ยสร้างผิดตามแผนโชคดีที่อาตมาเข้าไปดูก่อนก็เลยบอกว่ามันผิดแล้วต้องไปดูแผนใหม่ ไม่งั้นถ้าอาตมาไม่ได้ออกไปสงสัยต้องรื้อทั้งหลังอีกเลยทีเดียวนะอย่างนี้และในขณะเดียวกันก็อ่าทั้งที่เรามีแผนนะเขาก็ทำผิดอยู่เรื่อยล่าสุดเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วนี่เครียดที่สุดเลยนะ2อาทิตย์ที่แล้วนี่เครียดที่สุดเลยว่าแผนที่เรามีอยู่กับการที่เขาทำนะมันคนละแบบเลย ทีนี้ก็เลยมีการคุยกันมีการศึกษากันสุดท้ายเนี่ยก็คือเราก็ต้องยอมรับอย่างที่เขาอ่าทำไปทั้งๆที่เรามีความคิดอย่างอื่นเมื่อเขาบอกว่าต้องเป็นอย่างนั้นเราก็เลยโอเคถ้าคุณอย่างงั้นก็โอเคเราก็ต้องยอมรับกันไปนะอย่างนี้ในขณะเดียวกันนะงบประมาณในการสร้างอ่าโบสถ์หรือว่าศาลาการปฏิบัติธรรมเนี่ยหลังเข้ามาเห็นโครงการเรา5ปีเนี่ยสร้างใหญ่โตเหลือเกินนะแล้วก็อัศจรรย์ของเขา
แต่ในขณะเดียวกันคนเอเชียคนไทยเรามาหรือว่าคนศรีลังกาที่เขามาถวายเพลหรือว่ามาร่วมงานในวัดนะเขาก็จะมองดูอาจารย์แล้วเขาก็บอกว่าอาจารย์ทำไมเล็กจังอ้าวไหนกันแน่เนี่ยอาตมาก็ไปไม่ถูกเหมือนกันในช่วงแรกที่อาตมาเริ่มมาวางแผนจะสร้างศาลาปฏิบัติธรรมนี้ก็ไม่ได้คิดว่าจะให้เป็นโบสถ์ก็พยายามจะคิดว่าอ่าในราคาที่ถูกที่สุดแต่ในขณะเดียวกันก็ขอให้ได้ใช้ตลอดทั้งปีทีนี้ก็เลยตัดอะไรที่ตัดได้อะไรที่ประหยัดได้ประหยัดที่สุดแล้วก็นึกถึงการใช้ในอนาคตแล้วก็ประหยัดในการใช้ไฟฟ้าแล้วก็ให้อุ่นที่สุด ทีนี้ก็เลยตัดให้มันเหมือนกับห้องหนึ่งเฉยๆไม่ได้ให้ทำเป็นหรูหราทีนี้ก็ทำมาแล้วภายใน5ปีอาเราก็ได้ประมาณ9,000,000 บาทเนี่ยเราก็ได้เริ่มสร้างทีนี้ตอนนี้ก็กำลังพลาสเตอร์นะเดี๋ยวอีกเดือนหน้าก็เสร็จแล้ว ทีนี้อาตมาก็พาญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมบ้างมาวัดบ้างก็พาไปดูมันก็บอกว่าอ้าวอาจารย์ทำไมหลังคามันเตี้ยนะทำไมไม่ทำให้มันสูงนะอืมอาตมาก็เลยไม่รู้จะพูดอะไรนะอาตมาก็บอกว่านี้แหละดีแล้วอะไรอย่างนี้เรื่องมันเยอะเหมือนกันนะในขณะเดียวกันการก่อสร้างใช่ว่าจะเรากำหนดเอาไว้งบประมาณที่เรากำหนดเอาไว้นั้นคือเท่านั้นมันต้องมีบานปลายด้วยเช่นกันแต่นี่ก็งบประมาณมันบานปลาย20,000กว่าปอนด์เหมือนกันนะก็คือ1,000,000 กว่าบาทเนี่ย แต่เนื่องจากว่าอ่าตอนที่เราวางแผนจะให้บริษัทเนี่ยรับเหมาก่อสร้างเนี่ยมาทำงานเนี่ยเราตั้งเป้าเอาไว้ว่าอ่าน่าจะมีเพิ่มประมาณนี้ก็เลยมาอยู่ในวงเงินที่เราหาไว้200,000 ปอนด์เนี่ยก็ขาดอยู่ประมาณ2,000 บาทมั้งเอ๊ย2,000 ปอนด์นะก็พอดีเลยทีเดียว อาพอดีก็เลยไม่ต้องกังวลเรื่องช่วงการสร้างอันนี้แน่นอนหลังจากสร้างเสร็จแล้วก็ต้องมีการเพิ่มเติมข้างในบ้างข้างนอกบ้างก็เรื่องนั้นก็ค่อยๆทำกันไปค่อยๆแก้กันไปค่อยๆดูกันไปแต่สำคัญคือเราจะได้มีห้องหนึ่งห้องใหญ่ใหญ่นี่คือไม่ได้หมายความว่าใหญ่มากก็แค่7 คูณ 107 คูณ 8ห้องหนึ่งแล้วก็3 คูณ 7ห้องหนึ่ง2 ห้องเราก็จะได้ใช้สำหรับการปฏิบัติธรรมนะก็จะได้ไม่อึดอัดนะก็สามารถปฏิบัติกันได้ปฏิบัติได้อย่างสบายๆแล้วก็ไม่ต้องกังวลถึงเรื่องเปิด heater มากเพราะห้องที่เราซ่อมเอาไว้แล้วเอามาใช้เป็นห้องปฏิบัติเนี่ยปฏิบัติไม่ได้มันเป็นคอกม้าเราก็ต่อเติมตกแต่งทั้งๆที่ทางการเขาไม่อนุมัติแต่เราก็เหมือนกับว่าแอบใช้อยู่ปัจจุบันนี้เนี่ยเวลาจะไปใช้ห้องนั้นเนี่ยก็ต้องเปิด heater กันกระหน่ำเลยทีเดียวนะและในขณะเดียวกันญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมก็จะไปเกาะอยู่กับ heater นั้นอย่างนี้ต่อไปเราก็จะได้ไม่ต้องไปกังวลเรื่องนั้นนะห้องก็จะอุ่นห้องก็จะปฏิบัติได้อย่างไม่ต้องกังวลเลยนะ เพราะสกอตแลนด์วันที่จะมีแดดหรือวันที่จะร้อนเนี่ยมันมีนับได้ในนิ้วของเราเลยทีเดียวนอกนั้นก็หนาวตลอดนะเพราะฉะนั้นปฏิบัติธรรมต้องมีความอบอุ่นนะห้องที่เราสร้างก็จะได้เป็นประโยชน์แน่นอนตอนเดิมทีเราสร้างเป็นห้องกรรมฐานนะแต่ทีนี้ ท่านครูบาอาจารย์ก็บอกไหนๆก็สร้างแล้วก็ทำไมยังไม่ยกให้เป็นอุโบสถไปเลยก็เราก็ประกาศว่าเป็นอุโบสถทันทีที่เราประกาศว่าอุโบสถเนี่ยญาติโยมก็ได้ร่วมบุญร่วมปัจจัยมาเช่นกันในขณะเดียวกันเวลาที่มาดูอาคาร
สัญญาของเราที่ว่าอุโบสถนั้นต้องสวยหรูต้องสูงงดงามญาติโยมที่เข้ามาดูอ้าวอาจารย์ทำไมไม่เห็นเหมือนอุโบสถเลยนะอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองนะก็เรียกว่าสัญญาของเรากับความจริงมันต่างกันนะ อาตมาก็เลยบอกว่าอ๋อถ้าอุโบสถนี่สงสัยอาตมาคงไม่สามารถสร้างได้เหมือนหรูหราแล้วก็ใหญ่โตขนาดนั้นอาตมาสร้างเพื่อจะใช้สำหรับที่ปฏิบัติธรรมเท่านั้นอาแล้วก็สามารถใช้ในการมาจัดงานนะจัดงานพอเล็กไม่พอใหญ่นั่นเองซึ่งเหมือนกับกฐินเป็นงานใหญ่ของเรา นะงานใหญ่ที่สุดแล้วซึ่งก็คนมาก็ประมาณสัก70คนอะไรงี้คาดว่าน่าจะอยู่ได้อืมนี่ก็คือจุดประสงค์ของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละครั้งแต่ละอย่างที่เราทำไปเนี่ยมันมีเรื่องให้เราคิดเยอะอยู่พอสมควรเรื่องให้เราทำอยู่พอสมควรและในช่วงเวลานั้นน่ะเราก็ต้องประคับประคองใจของเราอยู่เรื่อยๆและในขณะเดียวกันเวลาที่เราประคับประคองใจของเรานั้นถึงจะประคับประคองขนาดไหนเนี่ยความโกรธมันก็ต้องมีเพราะผิดหวัง ความอยากเราก็ต้องมีเพราะมีความอยากที่อยากจะให้มันเป็นอย่างนั้นอยากให้มันเป็นอย่างนี้แม้กระทั่งการสร้างมันก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันในเวลานั้นน่ะเราก็อยากให้งานโน้นงานนี้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เหมือนกันนะมีความอยากอยู่เหมือนกันแต่เมื่อเราตัดสินใจไปแล้วเมื่อเราทำไปแล้วแล้วไม่เป็นอย่างนั้นในเวลานั้นเราก็ต้องประคับประคองใจเหมือนกัน ดังนั้นการฝึกสมาธิของเราเนี่ยเราต้องเข้าใจก็คือว่านอกจากจะฝึกอยู่ในห้องนอกจากจะฝึกอยู่ที่อาสนะของการทำสมาธิเนี่ยเราต้องเอามาใช้ในชีวิตประจำวันให้เป็นสามารถครองใจของเราให้ได้สามารถมีปัญญารู้อารมณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นอยู่ในทุกขณะจิตของเราให้ได้ซึ่งจะทำให้ อ่าเราเนี่ยถึงจะทำเล็กน้อยอาจจะไม่บรรลุถึงอริยบุคคลขั้นใดขั้นหนึ่งอย่างน้อยเราจะมีอุปนิสัยที่ติดตัวเราไปเรื่องของสมาธิอย่างกับเราอย่างแน่นอนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือฝึกไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะได้เหมือนกันนะเอาล่ะวันนี้อาตมาพูดไปเกิน10นาทีแล้วนะตอนนี้เราก็จะได้ทำสมาธิกันเล็กน้อยก่อนที่เราจะยุติการฟังธรรมะแล้วก็เจริญสมาธิในวันนี้นะนะครับพอสมควรแก่เวลานะอย่างมันขออนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านที่เข้ามาร่วมปฏิบัติธรรมในวันนี้เอาล่ะวันนี้เราก็จะได้ทำสมาธิสักเล็กน้อยนะเพราะฉะนั้นขอเชิญทุกท่านนั่งให้สบายๆนะในช่วงเวลานี้ก็ปล่อยวางหน้าที่ธุระการงานสักระยะหนึ่งประมาณสัก10กว่านาทีแล้วน้อมจิตมารู้ตัวทั่วพร้อมนะอาจจะสูดลมหายใจเข้ายาวๆเพื่อให้ผ่อนคลายเพื่อให้กายกับใจสงบ แล้วก็ยกอารมณ์กรรมฐานขึ้นมาจะเป็นอารมณ์กรรมฐานใดก็ตามอืมจะเป็นทางอ่าที่ทำให้เป็นปรมัตถ์หรือว่าเป็นสมมุติเช่นสัมมาอรหังพุทโธลมหายใจเข้าออกหรือว่าหน้าท้องที่พองยุบอะไรที่เราถนัดยกมาเป็นอารมณ์กรรมฐานเพื่อให้เกิดสมาธิเพื่อให้ใจไม่ไหลไป ถ้าลมหายใจก็ให้รู้ตัวทั่วพร้อมนะลมหายใจที่เข้าลมหายใจที่ออกและหน้าท้องที่พองยุบนะเวลาพองขึ้นมาก็กำหนดรู้ว่าพองหนอเวลายุบลงก็กำหนดว่ายุบหนอไปหรือว่าสัมมาอรหังพุทโธพุทโธไปเมื่อใจเข้าสู่สมาธิแล้วยกสู่พิจารณาอารมณ์ต่างๆที่มันแทรกเข้ามาไม่สำคัญว่าอารมณ์อะไร
แล้วก็ไม่ต้องไปค้นหาถ้าเกิดก็กำหนดถ้าไม่เกิดก็อยู่กับอารมณ์กรรมฐานของเราไปเรื่อยๆจนกระทั่งพอสมควรแก่เวลา
พอสมควรแก่เวลานะสัพเพบุทธาบลาปัตตาปัจเจกานันจะยังบลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังวันดามิสัพพโสสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสธีภาวันตุเตเมตตากันนะ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวราหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอาภัยาปชาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาหุนตัวจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิดไหว้พระกันนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมสาธุชนทุกท่านขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญขอให้สมดังปรารถนาที่เป็นธรรมทุกประการเทอญสาธุ